สวัสดีครับผมปั๊มครับวันนี้ผมได้ส้มสวยๆมาเลยจะนำมาทำอาหารอร่อยๆครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเริ่มแรกนำส้มมาขูดผิวใส่จานไว้ขูดผิวส้มทั้งลูกเลยนะครับแต่ขูดแค่ลูกเดียวพอขูดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้จากนั้นก็พักผิวส้มเอาไว้ก่อนครับต่อมาผ่าครึ่งส้มที่ขูดผิวออกแล้วก็ผ่าครึ่งส้มอีกลูกหนึ่งครับจากนั้นนำส้มทั้ง2ลูกมาบีบน้ำใส่ถ้วยไว้จะใช้มือบีบหรือว่าจะใช้เครื่องคั้นก็ได้นะครับต่อมาใส่ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะตามด้วยใส่น้ำส้มสายชูจากข้าวหมักหรือว่าไรซ์วินิก้า2ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยจากนั้นขูดขิงแก่ลงไป1ช้อนชาถ้าไม่อยากขูดจะหั่นเป็นชิ้นใส่ลงไปก็ได้ครับขิงจะช่วยให้น้ำซอสหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นสุดท้ายใส่พริกป่นลงไป1ช้อนชาคนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายเราจะพักน้ำซอสเอาไว้ก่อนนะครับต่อมาเตรียมเนื้อสันในไก่300 กรัมนำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำอาจจะใช้เป็นเนื้อส่วนอกหรือส่วนสะโพกก็ได้นะครับแต่ส่วนสันในจะดีที่สุดเพราะว่าจะไม่เลี่ยนนะครับเวลาปรุงเสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วก็นำไปใส่ชามผสมไว้ครับเราจะนำมาหมักเพื่อให้เนื้อไก่นุ่มแล้วก็มีรสชาติครับเริ่มด้วยตอกไข่ไก่ใส่ลงไป1ฟองใส่เกลือลงไป1ช้อนชาตามด้วยใส่พริกไทยป่นลงไป1ช้อนชาแล้วก็ขูดขิงแก่ลงไป1ช้อนชาเหมือนกันครับขิงจะช่วยให้เนื้อไก่หอมแล้วก็มีรสชาติจัดจ้านขึ้นครับตามด้วยใส่แป้งข้าวโพดลงไป1ช้อนชาหลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับไข่กับแป้งข้าวโพดจะช่วยทำให้เนื้อไก่นุ่มครับพอคนเข้ากันดีแล้วปิดปากชามด้วยพลาสติกใสนะครับแล้วก็นำไปหมักในตู้เย็นประมาณ30 นาทีต่อมาเราจะมาผสมแป้งทอดไก่กันครับเริ่มด้วยแป้งข้าวโพด1ถ้วยต่อมาใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยเหมือนกันครับปรุงรสด้วยพริกไทย1ช้อนชาแล้วก็เกลือป่น1ช้อนชาจากนั้นก็คนให้แป้งแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเข้ากันครับพอเสร็จแล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ก่อนครับต่อมาเปิดเตาแก๊สใช้ไฟแรงสุดเทน้ำมันลงไปในกระทะพอประมาณแนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะครับไก่จะกรอบกว่าระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนก็นำไก่ที่หมักไว้ออกจากตู้เย็นครับเนื้อไก่ดูนุ่มมากเลยนะครับต่อมาก็นำเนื้อไก่ลงไปคลุกแป้งที่เตรียมไว้แบ่งคลุกแป้งเพียงครึ่งเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทอดทีละครึ่งไม่อย่างนั้นเนื้อไก่จะแน่นกระทะเกินไปนะครับคลุกแป้งประมาณ1 นาทีนะครับเพื่อให้แป้งดูดน้ำจากเนื้อไก่แป้งจะได้เกาะเนื้อไก่ทนแล้วก็ไม่หลุดเวลาทอดนะครับพอน้ำมันร้อนดีแล้วนำเนื้อไก่ลงไปทอดครับอย่าใส่เยอะจนแน่นกระทะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะความร้อนของน้ำมันจะลดลงจะทำให้ไก่ไม่กรอบครับทอดให้สุกไปทีละด้านนะครับอย่ากลับไปกลับมาเพราะว่าไก่จะอมน้ำมันครับเราจะทอดด้วยไฟแรง7 นาทีนะครับเมื่อทอดเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อไก่ที่แป้งกรอบแบบนี้ครับเราก็จะตักขึ้นพักเพื่อให้เสด็จน้ำมัน
ระหว่างนี้เราจะมาผสมแป้งข้าวโพด1ช้อนชากับน้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อที่จะทำน้ำแป้งสำหรับใส่น้ำซอสให้ข้นครับต่อมาเราก็เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลางแล้วก็เทน้ำซอสที่เตรียมเอาไว้ลงไปจากนั้นก็คนเรื่อยๆนะครับเคี่ยวให้น้ำซอสเดือดพอน้ำซอสเริ่มงวดแล้วใส่ผิวส้มที่ขูดเอาไว้ตอนแรกลงไปคนต่อให้ผิวส้มสุกแล้วก็น้ำซอสงวดลงไปอีกครับผิวส้มจะช่วยทำให้น้ำซอสหอมมากขึ้นครับพอน้ำซอสงวดพอประมาณนะครับก็ให้เบาไฟลงแล้วก็ใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปครับเมื่อใส่น้ำแป้งลงไปแล้วคนเร็วๆนะครับค่อยๆใส่ทีละช้อนนะครับแล้วดูความหนืดที่ตัวเองชอบน้ำแป้งข้าวโพดจะทำให้น้ำซอสเหนียวข้นขึ้นแล้วก็เป็นเงาครับเหนียวข้นแบบนี้กำลังดีแล้วครับตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยจากนั้นนำไก่ทอดที่พักไว้ลงไปคลุกกับน้ำซอสตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับคลุกเคล้าให้น้ำซอสเคลือบไก่ทั่วๆเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวเรานำไปจัดใส่จานกันนำมาจัดเรียงใส่จานนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยชิ้นส้มหั่นครับจากนั้นโรยด้วยต้นหอมซอยอีกหน่อยก็เสร็จแล้วครับว้าวน่าทานมากเลยครับสีสันดูน่าทานแล้วก็หอมกลิ่นส้มมากๆครับอยากให้ลองไปทำกันดูนะครับทำไม่ยากเลยเมนูนี้สุดท้ายนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ช่วย Subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ